บ้านเทมเปอร์ตันกำลังเตรียมแผนต้อนรับสมาชิกใหม่ อะไรเนี่ยเคน เอาละลูกมารู้จักน้องชาย แต่เด็กคนนี้มีแผนอีกอย่าง พวกเราทารกกำลังเจอวิกฤตต้องมีคนรักทารกให้มากกว่านี้ ดูเจ้านี่ศัตรูตัวฉกาจของเรา ลูกหมา ไม่ นั่นแหละปัญหาใหญ่เลยล่ะ นายรู้อะไรบ้างเนี่ย A B C D ไม่หมายถึงรู้อะไรเกี่ยวกับลูกหมา เย้ลูกหมา ไม่จิมโบลูกหมามันชั่วร้ายสเตซี่อ่านบันทึกสิ ฉันอ่านไม่ออก เขียนว่าไงอ่ะ บอสพ่อแม่ โอ้พวกเขามีประชุมเด็กๆกันด้วยล่ะใครจะเอาขนมบ้าง ฉันขายขี้หน้าจริงๆเลยนายเรื่องทารกถูกคนแล้ว ฉันรู้ภารกิจนี้สำคัญต่อบริษัทมาก ภารกิจเหรอ นายพูดได้ ตกใจพูด ฉันต้องจัดการดอเอกกอ นายเป็นใคร ฉันมีภารกิจความรักเด็กตอนนี้มันน้อยไป หน้าที่ฉันคือสืบหาสาเหตุ ไปซื้อเอสเปรสโซ่เจ้มจนกับดูซิแถวนี้มีร้านซูชิไหมฉันหิว ฉันจะกินทูน่าสไปซี่เดี๋ยวนี้ แม่ พ่อ เด็กทารกพูดได้ นี่คือสงคราม โอ้ยปล่อยง่ายตัว ดูสิเด็กๆเข้ากันได้แล้วค่ะ ดีจัง ถ้าฉันทำภารกิจนี้ไม่สำเร็จ ฉันจะติดอยู่นี่ไปจนตายกับนาย โอเค ฉันจะช่วยนาย แต่เพื่อกำจัดนายนะ ได้ รถไฟปุ้นๆมาแล้ว ไม่ พ่อแม่ดูอยู่ ปูน โอเค ปูนไหมล่ะ เราจะผ่านยามไปได้ยังไงเนี่ย ฉันไม่เคยขายหน้าอะไรอย่างนี้มาก่อนเลย ไม่ใส่ชุดทหารเรือ นายจะต้องใส่ชุดนี้ นายจะทำอะไรฉันเนี่ย นั่นเสียงอะไรอ่ะ ดูสิน้องน่ารักไหมฮะ โอ้แม่มีให้ลูกใส่ด้วย อะไรนะ สมนะ DreamWorks The Boss Baby วาง คุกกี้นั่นลง คุกกี้ของผู้ชนะ